วิดีโอนี้คุณจะได้เรียนรู้วิธีการใช้ Moving Average แบบดูง่ายๆแต่ทรงประสิทธิภาพสามารถนำไปใช้กับ Time Frame และผลิตภัณฑ์ได้หลากหลายซึ่งเหมาะกับผู้มีประสบการณ์ในการเทรดน้อยหรือว่าผู้ที่ยังวิเคราะห์ไม่เก่งมากนะครับก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Golink FX ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้กด Subscribe ช่องก็กดไว้ได้เลยนะครับเพื่อไม่พลาดวิดีโอความรู้ใหม่ๆและถ้าเกิดว่าคุณดูวิดีโอนี้จบแล้วชอบก็สามารถที่จะไลค์หรือว่าคอมเมนต์ให้กำลังใจกันมาได้เลยนะครับตัวของ Moving Average ที่ผมจะสอนในวันนี้เนี่ยเป็นอินดิเคเตอร์ยอดนิยมด้วยความง่ายของตัวมันเองในการหาค่าเฉลี่ยของราคาออกมาให้เราเห็นเป็นเส้นและสามารถใช้งานได้หลากหลายทั้งดูแนวโน้มหรือการใช้เป็นแนวรับแนวต้านก็ทำได้ดีในวิดีโอนี้ผมก็จะสอนการใช้ Moving Average ในการหาจุดเข้าที่ดีที่ดูง่ายและไม่ซับซ้อนถ้าเกิดว่าคุณดูจบคลิปนี้คุณก็สามารถที่จะนำไปใช้จริงได้เลยนะครับเริ่มต้นกันเลยนะครับก่อนอื่นเนี่ยให้เราเปิดกราฟขึ้นมาก่อนผมจะใช้กราฟของ TradingView เป็นหลักในการเทรดถ้าเกิดว่าใครยังไม่รู้จัก TradingView ก็สามารถที่จะไปดูรายละเอียดและหน้าตาของโปรแกรมได้ครับผมมีลิงก์ทิ้งไว้ในรายละเอียดวิดีโอนี้แล้วนะครับขั้นตอนแรกเนี่ยก็ให้เราใส่ตัวของ Moving Average ลงในกราฟนั่นก็คือให้เราคลิกไปที่ Indicator นะครับเสร็จปุ๊บเนี่ยพิมพ์คำว่า Moving Average นะครับตัวที่เราจะใช้งานตอนนี้เนี่ยก็คือในส่วนของ Moving Average Exponential นั่นเองวิธีการตั้งค่าเราก็ทำการดับเบิลคลิกไปที่เส้นได้เลยนะครับเมื่อเราดับเบิลคลิกที่เส้นเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ใส่ความยาวเข้าไปซึ่งในวิดีโอเนี้ยผมจะใช้ความยาวที่20เป็นหลักแต่ตัวของ Moving Average ที่เขานิยมใช้กันเนี่ยก็จะมีความยาวค่อนข้างที่จะหลากหลายนะครับบางท่านก็จะใช้ในส่วนของความยาวที่10หรือว่า50แล้วก็200เป็นหลักนะครับ50แล้วก็20แล้วก็200อันเนี้ยก็คือค่าพื้นฐานที่ส่วนมากแล้วเนี่ยคนนิยมตั้งค่าตัวของ Moving Average ทำไมถึงใช้ค่าพวกนี้เพราะว่าค่าพวกนี้เนี่ยมันมีคนใช้เยอะและตัวของ Moving Average เนี่ยก็มีประสิทธิภาพเมื่อเราใส่ค่าพวกนี้ลงไปแต่ค่าอื่นก็ไม่ใช่ว่าจะใส่ไม่ได้นะครับแต่บางครั้งเนี่ยคุณอาจจะได้ผลลัพธ์ที่ไม่ดีเท่าตัวของ20 50และ200เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเล่นกราฟตัวไหนเราก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนให้เป็นไปตามตัวของกราฟได้เช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็เมื่อเราตั้งค่าเสร็จแล้วเนี่ยตัวที่ผมใช้เทรดตอนนี้ก็จะเป็นตัวของ GBP USD เมื่อเราตั้งค่าเป็น20เนี่ยคุณก็จะเห็นได้ว่าราคามันค่อนข้างที่จะตามตัวของ Moving Average อยู่พอสมควรเลยทีเดียวการเลือกคู่เงินแล้วก็ตัวของ Moving Average ในการตั้งค่าถ้าเกิดว่าเราเลือก Time Frame ไหนแล้วก็เลือกคู่เงินไหนเราก็ต้องดูให้ดีนะครับว่าตัวของ Moving Average เนี่ยอย่างในกราฟตรงเนี้ยอย่างที่คุณเห็นก็คือถ้าเกิดว่าตัวของราคากับตัวของ Moving Average ไม่สัมพันธ์กันเราก็ควรที่จะเปลี่ยนค่านะครับแต่ณราคาปัจจุบันตอนนี้เนี่ยอย่างที่คุณเห็นตัวของ Moving Average เมื่อราคามาทดสอบตัวของ Moving Average ส่วนมากแล้วเนี่ยมันจะมีการเด้งกลับขึ้นไปเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็อาจจะใช้ค่านี้ได้หรือว่าถ้าเกิดว่ามันไม่เด้งกลับแบบที่เราคิดไว้เนี่ยคุณก็สามารถที่จะเปลี่ยนค่าดูได้นะครับตรงเนี้ยเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนค่าเป็นในส่วนของธรรมดาดูก่อนละกันนะก็จาก20เราลองเปลี่ยนค่าเป็น50ดูนะครับเมื่อเราเปลี่ยนค่าเป็น50อ่ะสิ่งที่คุณเห็นก็คือราคาเนี่ยก็จะเริ่มออกห่างจากตัวของ Moving Average เพราะฉะนั้นเนี่ยก็แล้วแต่คนชอบถ้าเกิดว่าคุณอยากชอบเทรดไวคุณอาจจะใช้ค่าที่สั้นแต่ถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าคุณจะเทรดช้าลงมาหน่อยก็สามารถที่จะใช้ค่าที่ยาวขึ้นได้นะครับอันเนี้ยอย่างที่เห็นตรงนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวของ Moving Average ทำหน้าที่เป็นในส่วนของแนวรับแนวต้านให้เราแล้วตัวของ Moving Average ก็ยังแสดงให้เห็นถึงแนวโน้มได้ค่อนข้างที่จะดีพอสมควรนั่นก็คือถ้าเกิดว่าตัวของราคาเนี่ยมีอยู่ด้านบนของตัว Moving Average แสดงว่าตอนนี้เนี่ยราคาจะเป็นในส่วนของแนวโน้มขาขึ้นนะครับและถ้าเกิดว่าราคาอยู่ด้านล่างตัวของ Moving Average ก็แสดงให้เห็นถึงแนวโน้มขาลงเช่นเดียวกันตัวของ Moving Average เนี่ยก็จะมีประโยชน์สำหรับมือใหม่หรือว่ามือเก่ามากๆคนที่ดูไม่ค่อยเก่งเนี่ยส่วนมากก็จะใช้ตัวของ Moving Average ในการวิเคราะห์แนวโน้มว่าตอนนี้เนี่ยตัวของราคาอยู่ในแนวโน้มไหนเป็นแนวโน้มขาขึ้นหรือว่าขาลงแต่ตัวของ Moving Average เองเนี่ยก็จะมีข้อเสียทางด้านของ Sideways นะครับนั่นก็คือถ้าเกิดว่าตัวของราคาเนี่ยไม่มีแนวโน้มเกิดขึ้นและเราใช้ Moving Average ตัวเดียวเนี่ยโอกาสที่
เราจะสับสนอย่างตรงนี้เนี่ยสิ่งที่คุณจะเห็นได้ชัดเนี่ยก็คือตัวของ moving average มันราคาเมื่อเทียบกับตัวของ moving average เนี่ยมีเกิดอาการก็คือทั้งขึ้นทั้งลงอยู่แถวๆ moving average ถ้าเกิดว่าเราเห็นแบบนี้เนี่ยโอกาสที่เราจะเข้าเทรดผิดพลาดก็จะสูงตามไปด้วยเช่นเดียวกันนะครับเมื่อเรารู้แบบนี้เนี่ยเราก็เลยต้องใช้อีกหนึ่งการวิเคราะห์เข้ามาช่วยในการที่จะทำให้การเทรดด้วย moving average ของเราเนี่ยดูมีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นก็คือเราจะใช้สิ่งที่พื้นฐานส่วนใหญ่ต้องรู้กันนั่นก็คือเรื่องของแนวโน้มถ้าเกิดว่าใครไม่รู้จักแนวโน้มก็สามารถที่จะไปดูตัวของวิดีโอที่ผมอธิบายไว้สั้นๆเนาะแค่ 2-3 นาทีคุณก็สามารถที่จะเข้าใจแนวโน้มได้มากขึ้นละรายละเอียดก็จะอยู่ในรายละเอียดวิดีโอนี้เลยนะครับตัวของแนวโน้มเนี่ยก็เราจะใช้พื้นฐานเลยนะครับนั่นก็คือตัวของ chart pattern นั่นเองchart pattern คืออะไรก็คือถ้าเกิดว่าเราเห็นแนวโน้มทั่วไปเนี่ยส่วนมากแล้วมันจะเกิดขึ้นเป็นแบบนี้นะครับซึ่งการที่ตัวของแนวโน้มขาขึ้นก็จะเกิดขึ้นเป็นแบบนี้นะครับนั่นก็คือมันจะมีจุดต่ำสุดที่สูงขึ้นและจุดสูงสุดที่สูงขึ้นเช่นเดียวกันเป็นเรื่องปกติเลยของแนวโน้มเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณสามารถที่จะดูแนวโน้มด้วย chart pattern พื้นฐานได้ตัวอินดิเคเตอร์อื่นก็ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่นะครับอย่างในกราฟตัวของ GBP USD ที่ผมให้ดูตอนนี้เนี่ยคุณก็จะเห็นได้ว่ามันเป็นแนวโน้มขาขึ้นอย่างเห็นได้ชัดตรงนี้นะเราดูจากอะไรก็คือเราจะดูว่าตัวของจุดต่ำสุดจะสูงขึ้นไปเรื่อยๆแล้วตัวของจุดสูงสุดจะสูงขึ้นไปเรื่อยๆด้วยอันเนี้ยเขาเรียกว่าแนวโน้มขาขึ้นถ้าเกิดว่าคุณเจอแนวโน้มขาขึ้นแบบนี้สิ่งที่คุณควรที่จะทำก็คือคุณต้องเข้าทางด้านของ buy เท่านั้นนะครับเราจะไม่เซลล์เด็ดขาดนะถ้าเจอแนวโน้มขาขึ้นนั่นก็คือแนวโน้มขาขึ้นแนวโน้มขาขึ้นเราจะ buy เท่านั้นอันนี้เป็นกฎเหล็กข้อที่1เลยในการเทรดด้วยตัวของ moving average นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครเทรดก็ต้องดูแนวโน้มก่อนอันนี้ก็คือแนวโน้มขาขึ้น buy เท่านั้นแล้วเราจะเข้าเทรดได้ตอนไหนส่วนมากแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเจอแนวโน้มขาขึ้นเสร็จสิ้นเรียบร้อยสิ่งต่อมาที่จะต้องดูนั่นก็คือในเรื่องของตัวของ exponential moving average นั่นเองอันที่2ที่เราจะต้องดูก็คือตอนนี้ EM ราคาไปอยู่เหนือ EMA ที่เราตั้งไว้นะครับนั่นก็คือถ้าเกิดว่าราคาอยู่เหนือ exponential moving average แสดงว่าตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เราคาดคิดไว้ว่าราคาน่าจะเป็นขาขึ้นนั้นถือว่าเป็นจริงแล้วนะครับอย่างในกราฟเราก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้ตัวของราคามันสามารถที่จะยืนระยะเหนือตัวของ moving average ขึ้นไปได้แบบนี้เนาะเมื่อเราเห็นแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยสิ่งต่อไปที่เราจะทำก็คือเราจะใช้ตัวของ moving average เป็นแนวรับและแนวต้านถ้าเกิดว่าเราอยู่ในด้านของขาขึ้นราคาอยู่ด้านบน moving average สิ่งที่เราต้องทำก็คือรอให้ราคาลงมาทดสอบที่ตัวของ moving average ก่อนแล้วค่อยเข้าขอเปลี่ยนค่าเป็นเดิมนะครับคือ20เราก็รอให้ราคามาทดสอบก่อนแล้วค่อยเข้านะครับวิธีการเนี่ยอย่างที่เห็นในกราฟตอนนี้เราก็จะเห็นว่ามันเป็นขาขึ้นแน่นอนละเพราะว่าตัวของจุดต่ำสุดที่เกิดขึ้นเนี่ยก็มี2ที่ละแล้วจุดสูงสุดที่เกิดขึ้นก็มี1 2 3ละเพราะฉะนั้นเนี่ยจุดที่เราสามารถที่จะเข้าเทรดได้ก็คือประมาณตรงนี้นะครับวิธีการก็คือรอให้ตัวของราคาเนี่ยมาทดสอบตัวของ moving average ก่อนนะเราจะไม่เข้าก่อนนะครับรอให้ราคาลงมาทดสอบตัวของ moving average ก่อนอย่างตรงนี้เป็นต้นก็คือมันจะมีแท่งแดงใหญ่ๆแบบนี้เกิดขึ้นนั่นก็คือแท่งที่มันลงมาทดสอบตัวของ moving average เมื่อมันลงมาทดสอบ moving average เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยสิ่งที่เราจะรอก็คือรอให้เกิดตัวของแท่งเทียนในด้านของขาขึ้นนั่นก็คือแท่งต่อไปนั่นเองตรงนี้คุณก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้มันเกิดตัวของแท่งเทียนในด้านขาขึ้นเกิดขึ้นแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเข้าเทรดตรงนี้โอกาสที่เราสามารถที่จะทำกำไรได้ก็ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับโอเคเมื่อเราเจอแบบนี้เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยให้เราเข้าตัวของ buy ตอนที่ราคาแท่งเทียนขาขึ้นเนี่ย
มันเลยตัวของ moving average ขึ้นไปแล้วส่วน stop loss ส่วนมากแล้วเนี่ยเราก็จะใช้จุดต่ำสุดที่เราเห็นในกราฟนั่นเองตรงนี้ก็สามารถที่จะเข้าเทรดได้แล้วเมื่อเราเข้าเทรดตรงนี้จะเกิดอะไรขึ้นเราก็จะตั้งเป้าหมายไว้ที่1 ต่อ 1.5 ก่อนนะครับสำหรับมือใหม่เนี่ยก็ใช้ตัวของ risk to reward ratio ก็จะง่ายดีนะถ้าเกิดว่าใครไม่มีความรู้เรื่องนี้ก็สามารถที่จะดูวิดีโอที่ผมทิ้งไว้ได้เลยนะครับตรงนี้เราก็จะประมาณ1 ต่อ 1.5 ประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราเทรดไปเรื่อยๆคุณก็จะเห็นได้ว่าราคาก็สามารถที่จะเก็บกำไรที่1 ต่อ 1.5 ได้ต่อไปเรามาดูอีกอันหนึ่งกันนั่นก็คือออเดอร์ที่2ที่เราเข้าเมื่อเวลาผ่านไปเราก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้ราคาก็เป็นแนวโน้มขาขึ้นไปเรื่อยๆเราก็จะเจอจุดที่เราสามารถที่จะเข้าเทรดได้อีกครั้งหนึ่งอย่างเช่นตรงนี้นะครับเราจะเข้าเทรดบายตรงนี้วิธีการก็เหมือนเดิมเลยนั่นก็คือรอจนกว่าราคาเนี่ยมันทะลุมาที่แท่งนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยราคายังไม่สามารถที่จะขึ้นไปยืนเหนือตัวของ moving average ได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้คืออะไรครับรอเวลาก่อนรอให้ตัวของราคาเนี่ยมันสามารถที่จะขึ้นไปยืนเหนือตัวของ moving average ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อราคาขึ้นไปยืนเหนือได้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของแท่งนี้นะเมื่อเราเห็นแบบนี้เนี่ยแสดงว่าตอนนี้ตัวของ moving average น่าจะทำหน้าที่เป็นแนวรับโดยสมบูรณ์ละเพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะเข้าเทรดได้เราก็ทำการซื้อนะครับตรงนี้และส่วนตัวของ stop loss เราจะใช้จุดต่ำสุดที่เราเห็นในกราฟนั่นก็คือตรงนี้นั่นเองเป็นตัวของ stop loss แล้วก็เว้นระยะสักหน่อยหนึ่งส่วนเป้าหมายก็เหมือนเดิมก็คือ1 ต่อ 1.5 ตรงนี้อันเนี้ยเราก็สามารถที่จะทำกำไรได้ละอันนี้ก็เป็นตัวอย่างในด้านของขาบ่ายต่อไปเราก็จะมาดูตัวของขาเซลล์กันบ้างขาเซลล์ก็จะตรงกันข้ามกับขาบายเมื่อกี้นั่นก็คือเราจะหา1คือแนวโน้มในส่วนของขาลงนั่นเองนะครับเราจะหา1แนวโน้มขาลง2ราคาต้องอยู่ต่ำกว่า moving averageอย่างในกราฟที่เราจะยกตัวอย่างเซลล์ตรงนี้เนี่ยคุณก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้แนวโน้มมันเป็นขาลงผมรู้ได้ไงว่าเป็นขาลงก็ดูจากจุดสูงสุดที่มันต่ำลงนะครับแล้วก็จุดต่ำสุดที่มันต่ำลงเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้เป็นแนวโน้มขาลงค่อนข้างที่จะชัดเจนพอสมควรนะครับเมื่อเราเห็นแบบนี้เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำก็คือรอให้ตัวของราคามาทดสอบตัวของ moving average อย่างในกราฟก็คือมันจะมาทดสอบแถวๆตรงนี้เมื่อมันทดสอบเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยสิ่งที่เราจะทำต่อไปรอให้ตัวของราคาเนี่ยกลับมาต่ำกว่าตัวของ moving average นั่นก็คือประมาณแท่งนี้นั่นเองเมื่อราคามันมาต่ำกว่า moving average นั่นก็คือแท่งเทียนเนี่ยมันจะปิดอยู่ใต้ตัวของ moving average เราก็สามารถที่จะเข้าเซลล์ได้เลยโดยที่ตั้ง stop loss ไว้ที่จุดสูงสุดที่เราเห็นก่อนหน้านี้นะครับส่วนเป้าหมายเราก็เหมือนเดิมนะครับ1 ต่อ 1.5 จะเห็นได้ว่ารอค่อนข้างที่จะนานแต่ก็สามารถที่จะทำกำไรได้อยู่อันนี้ก็เป็นอีก1เทรดที่เราสามารถที่จะเข้าได้และเมื่อเวลาผ่านไปคุณก็จะเห็นได้ว่าคุณก็จะมีเทรดเซลล์เทรดที่3เกิดขึ้นตรงนี้จะเป็นข้อที่ควรระวังสำหรับการเทรดด้วยตัวของ moving average นั่นคือถ้าเกิดว่าราคาเนี่ยขึ้นไปทดสอบปุ๊บตรงนี้เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับอันเนี้ยมันก็คือมันทะลุแนวของ moving average ไปได้สิ่งที่เราทำในขาเซลล์ก็คือเราจะรอให้ตัวของราคามันต่ำกว่า moving average แล้วค่อยเข้าซึ่งถ้าเกิดว่าคุณเจอแท่งแบบเนี้ยคุณอย่าเพิ่งเข้าเห็นไหมครับเพราะว่าแท่งเนี้ยถ้าเกิดว่าคุณดูดีๆคุณก็จะเห็นได้ว่าตัวของราคาเนี่ยมันยังไม่อยู่ต่ำกว่า moving average นะถึงแม้ว่ามันจะดูเหมือนว่ามันจะเข้าใกล้มากๆแล้วก็ตามแต่มันก็ยังไม่ต่ำกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ยังไม่สามารถที่จะเข้าได้แล้วอีกแท่งหนึ่งถัดมาด้านข้างๆกันเลยคุณก็จะเห็นเหมือนกันว่าตอนนี้เนี่ยตัวแท่งนี้นะมัน
เปิดที่ต่ำกว่า moving average เสร็จปุ๊บราคามันวิ่งขึ้นไปด้านบนเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังไม่ใช่จุดเข้าที่ดีเช่นเดียวกันเมื่อเวลาผ่านไปคุณก็จะเห็นได้ว่าเราก็สามารถที่จะเข้าเทรดโดยเข้าเทรดอันนี้นะครับเหมือนเดิมเมื่อแท่งเทียนปิดและราคาต่ำกว่า moving average เราก็จะเข้าเซลล์ทันทีโดยที่ตั้งเป้าหมายไว้ที่1 ต่อ 1.5 เช่นเดียวกันเรื่องของ risk to reward ratio ก็ค่อนข้างที่จะสำคัญถ้าเกิดว่าคุณตั้งเป้าหมายไว้ใกล้เกินไปโอกาสที่คุณจะเทรดเสียก็มีค่อนข้างที่จะสูงเหมือนกันนะครับการเทรดแบบนี้เองเนี่ยก็ดูเหมือนจะง่ายๆแต่ยังไงเนี่ยก็ควรที่จะมีประสบการณ์ในการเทรดหรือว่ามีความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับการเทรดบ้างถึงจะใช้ได้ผลดีนะครับถ้าเกิดว่าใครยังไม่มีพื้นฐานหรือว่าอยากเรียนรู้เพิ่มเติมก็สามารถทักไลน์ผมมาได้เลยนะครับ PollingFX สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ฝากไว้นะครับว่าการเทรด Forex ไม่ว่าคุณจะเทรดแบบไหนก็ตามคุณก็ต้องมีความรู้และความเข้าใจในการวิเคราะห์กราฟและหมั่นฝึกฝนตัวเองอย่าคิดว่าความสำเร็จจะได้มาง่ายๆการเทรด Forex นั้นต้องอาศัยประสบการณ์และมีความรู้ความเข้าใจมากพอจึงสามารถอยู่รอดได้ในระยะยาวสำหรับวิดีโอนี้ก็หวังว่าคุณจะเข้าใจเทคนิคการเทรดโดยใช้ moving average มากขึ้นขอบคุณสำหรับการรับชมอย่าลืมกดติดตามช่อง PollingFX และกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับแล้วพบกันวิดีโอหน้าสวัสดีครับ